มาแล้วครับตัวเปิดทริปครับปลาหนองผือครับไหนสายปลาน่ะโอ้โหพวกข่างบอกโอ้ใช้สวยอยู่ครับเมียใคร โอ้ใหญ่ครับใหญ่ เมียใคร ไม่เอาแต่ผู้เดียวดอกบักดีจ้ะหัวร้อนแล้วครับหัวร้อนแล้วใส่เอามาขึ้นพี่ดูจับเอามาขึ้นพี่โอ้โหใส่ครับใส่ปลาครับโอ้โหไข่เต็มท้องเลยครับ รุ่น โอ้ นี้ โห ห้า เสีย ห้าตัวโลครับรุ่นนี้ สุดยอดครับสุดยอด ห้าตัวโลครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้เรามาตกปรากฏคนเหลืองกันที่หนองผืออากาศอำนวยครับ สภาพหมายครับน้ำไหลใหญ่ครับวันนี้เอาเรือมาลงเองครับวันนี้จะได้ไม่ได้รอลุ้นกันครับจะถ่ายคลิปครับวันนี้ไซส์เหม็นครับเดินงามยามดีครับวันนี้มาล่องเรือตกปรากฏครับลุ้นกันครับขึ้นเลยจับครับเนี่ยเหมือนพระเดชร่างเนี่ยโอ้ยที่ไหนกระเป๋าน่ะทั้งกระบอกเอาช่วงนี้ อย่าปล่อยไปเลยมาถึงก็ลงเลยครับไม้แรกดูกันครับนี่ครับเหยื่อที่ใช้ครับเหยื่อฟันเมนโอ้โหเจ็บมือเลย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ยังไม่ยังอยู่ตรงไหนเนี่ย มาแล้วครับตัวเปิดทริปครับปลาหนองผือครับไหนสายปลาน่ะโอ้โหใส่เล็กครับมาได้ดึง ใช้มาทาน ช่วงถึงช่วงหัวไฟบึ้มบนหัวข่างบอกโอ้ใช้สวยอยู่ครับเมียใคร โอ้ใหญ่ครับใหญ่ เมียใครเลย ไปเรื่อยๆครับมาเงียบก็เปลี่ยนวังใหม่แล้วแต่ไต้ไผ่จะพาไปครับหมายแต่คนเดียวเลยวันนี้ ว่าบ่ต้องหวย หมายแต่คนเดียวครับโอ้โหใส่เขาได้รุ่นนะครับใส่ มันรวดทุกข์จังมาได้ยังมัน เริ่มหัวร้อนแล้วครับเริ่มหัวร้อนแล้ว ไปว่าด้วยหัววันนี่มันเรือน้ำแข็งเลย กระโปรงไผ่เอาคนเดียวเลย อ๋อ โอ้ปลากระแยมโคตรโปครับ นี่ก็ตัวก็กดไป ไม่เอาแต่ผู้เดียวดอกบักดีจ้ะหัวร้อนแล้วครับหัวร้อนแล้วใส่เอามาขึ้นพี่ดูจับเอามาขึ้นพี่โอ้โหใส่ครับใส่ปลาครับโอ้โหไข่เต็มท้องเลยครับ รุ่น โอ้ นี้ โห ห้าตัวโลครับรุ่นนี้ ยอดสุดยอด ห้าตัวโลครับ เด็กใหญ่นับหนึ่งครับมาแล้วครับของผมครับ โอ้ยบักครับนี่เป็นไงล่ะเฮา เดี๋ยวเพราะว่าเพเวพิชชิ่งครับมาอีกแล้วเพราะว่าเพเวพิชชิ่งสายหมานครับ ตัวเล็กนิดเดียว โอ้ยใหญ่ มาที่กัน บอกโอ้ยเฮ้ย ตะกัว โอ้โหใครว่าแก่งใกล้ๆมีตัวแน่นอนครับเอ้า เหี่ยว
ตะกั่วลูกละ10ไปเลยมึงนี่เขาเพี้ยเฉย รอดไหมรอดไหม ใช้ใหญ่อยู่ ไหนดี นี่กล้องนี่ปลาตัวแรกมาแล้วลุงตู่ให้แล้วครับปลาตัวแรก อ้าวเดี๋ยว ไหลมาเรื่อยๆนะครับไหลปลาครับ เป็นไงเนี่ย ไม่ไง มันจะกลัวบ่ ใช้ได้อยู่ เฮ้ยสวยอยู่ทำกัน สูบน้องผือครับเฮ้ยเวอร์กระสูบปรากฏครับ มาอีกหนึ่งแล้ว ดูไหมนี่ โดนไหมครับโดนไหม ดูเราด้วยไม่พดตัวแล้วคันดินปานนี่ ถือบ่ บ่ อ๋อรอดไปครับ เป็นขีดตะกั่วนี่อยู่มั้งเห็นอยู่บ่โอ้ย โอ้ยถือปลายหนวดเลยเดี๋ยวไม่ได้ดมครับอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรงโอ้เด้เดี๋ยวโอ้เด้เด้ป่ะ สวยๆอีกหนึ่งตัวครับครับเอาตัวนี้หยอดตอกลงหลังเรือแบบนี้นะงามนะผม ยาม ยังเลี้ยวมายังไม่เอาลูกตัวนี้เนี่ย โอ้โห ไม่ใหญ่เลย โดนแล้วครับจับก็ให้หน่อยครับ นั่นโอ้ว่างยังบ่นี่ ว้าเฮ้ย ดึงมา มาแม่เป็นหัว เอาเรา ขึ้นมาไปสักวัน น่าจะไทย ไว้ ใหญ่ไหมตัวนี้ พูดส่ง โอ้นานขึ้นเลย พูดเท่าเลย โอ้ยตัวดีครับ ไหนยื่นมาหน่อยครับโอ้ อัดไว้ตรงนี้ มาแล้วครับ มาครับโอ้จับครับ โอ้ โอ้ไหน นี่ครับมาแล้ว สวยๆครับ ปลาตัวแรก ครับสวยๆครับปลาโอ้จับครับ ปลานี่จะปลาแม่ใคร โอ้หัวเรือมาเลยครับ หัวเรือ เมื่อตัวใหญ่ดิ โอ้โหจะไซส์สวยๆเลยไหน อ๋อ นี่ครับมาโคไผ่ไม้แล้วครับ หัวเลย โอ้ใส่ปลาครับหมานคนเดียวเลยครับวันนี้ โอ้ยมาแล้วครับ สวยๆอีกแล้วครับ นี่ครับ อีกจอบสายโหดโอ้ยปวดเงี้ยวกันเป็นไงเนาะพ่อใหญ่หมานอยู่บ่ โอ้เสียอยู่บ่ฮักบ่ดิว้าย เดี๋ยวพ่อใหญ่หมานอยู่บ่มื้อนี่ คือดอก หาปิ้งปลาแล้ว ปลาแล้ว โดนบ่โอ้โหใส่สวยอยู่
วยๆครับสวยๆนี่ครับตกปลาหนองผือครับอากาศอำนวยนะครับรอบเย็นๆแล้วครับแดดแก่ๆแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันถึงค่ำครับวันนี้ก็รอดกันทุกคนแล้วครับนี่ครับใช้ปลาโอ้โหนี่ครับโอ้ไข่เหมือนเดิมใช้สวยๆ โอ้ย แล้วมันจะย้ำกันเดี๋ยวนะโอ้เขาว่าคือแล้วครับ ได้อยู่บ่ ข้างเทิงมันโตใหญ่กว่านี้อยู่ข้างเทิงยังคือกว่าข้างใต้อยู่เลยแต่ว่าลงมาเบิกนี่บ่คือกันสิขึ้นไปเป็นอะไรครับลงไปบ่สิชิดกลางคืนนี่บ่ครับใช้ไหมเรื่อยๆครับหัวค่ำนะครับวันนี้เราอยู่กันยันเที่ยงคืนครับปลากินอาจมีถึงเช้า ปลาคนจะเน่า น้ำไหล เฮ้ยชื่อน้ำแข็งคือบ่ชื่อมันเลยชื่อใส่ยัง โอ้ยน่ะ อะไรวะอะไรวะตะกวนอ่ะโอ้ยนั่นแหละตะกวน กลับมาตะกัวซะก่อนนี่แหละครับตอนเรียนทายากโอ้ยก็มาลุ้นกันครับตัวเดี๋ยวให้ดูครับตอนนี้ปลาเริ่มห่างแล้วรอบเย็นๆแล้วครับวันนี้คนรอดก็รอดตัวไปครับส่วนบางคนก็ยังหาตัวอยู่เดี๋ยวก่อนแรงหมดครับจัด ทีมงานอะไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เกือบแห้วครับเกือบแห้ว เอาลงละตอดรถน่าคือกูมึงบ้า มาแล้วครับตัวจับครับสายโหดครับสายโหด กูตัวจริงครับ โอ้ยผมก็เอาเหมือนกันครับ มาแล้วครับ โอ้โหแพ็คคู่ครับแพ็คคู่ มาแล้วครับ โ
นี่ครับคนละไซส์เลยครับ โอ้ยไอ้สวยครับ โอ้ยครับโอ้ยอดแสงแล้วแดดออก ครับเกือบแล้วครับ เบิดหมูมีแต่จ่า แย่ง โอ้ไก่ก็มาครับเดือดครับช่วงนี้ไหนตัวน่ะ ตัวสวยดีนะ ครับตรงนี้ตอนเย็นๆปลากำลังเข้าครับโอ้โหมันเกือบตกน้ำ วัดไม่ทันครับ รอก่อนนี่แหละครับ2 คัน2 คันเราไม่ทัน เอา เดี๋ยวใครจะเด็ดครับใครเด็ดใครได้ เดือดครับช่วงนี้เดือด นี่จะตาอย่างเงี้ยนี่มัน มาเขากินนี่ครับ เล็บไป ตัวนะครับมาลุ้นต่อครับเล็กใหญ่น้ำหนึ่ง โอ้ยอย่าเอาเป็นแล้วบ่ ต้มมันจะสุกมาดูเลยโอ้สวยเดี๋ยวนี้มีใส่เป็นคือครับ